ก่อนเจ็บต้องรอเมื่อนี้ไม่มีวันลับทุกถนนสว่างสวยทำกลางแสงสีสดใสยิ่งอ่อนโยนแต่สดใสฟ้าสีครามเปลี่ยนแบบแสงนีออนจงบอกของใจโยกตามไปกับทุกถนนสถานีต่อไปอโศกหากคุณต้องการสัมผัสบรรยากาศอโศกเชิญร่วมเดินทางกับเราและดื่มด่ำไปกับเสน่ห์ของถนนสายนี้ในวิดีโอ Next station Asok Step into the vibrant streets where colors, flavors, and culture unfold. Take a walk through Bangkok Asok.
นี่ก็ไม่มีรถแล้ว Bienvenido.
เป็นใครนึกว่าด่าเขา 試合やってくれるな。でタイムあそこです。สถานีต่อไปเซนทรัลเวิลด์อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะ Next station Central World Don't forget to like and subscribe and we'll see you in the next video